สวัสดีค่ะสถาบันอุทยานการเรียนรู้หรือ TK Park นะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะสู่กิจกรรมเปิดโลกแห่งนิทานภาพค่ะกิจกรรมนี้นะคะจะเป็นการไลฟ์สดค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ทาง Facebook Page TK Park แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือ TK YouTube Channel นะคะกิจกรรมเปิดโลกนิทานภาพนะคะเรามีเป้าหมายเพื่อให้กลุ่มผู้สร้างสรรค์หนังสือนิทานภาพสำหรับเด็กได้มีโอกาสเรียนรู้การทำหนังสือภาพจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกค่ะเพื่อสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็เรียนรู้เทคนิควิธีการที่หลากหลายแล้วก็เพื่อให้เกิดทักษะฝีมือแล้วก็การสร้างสรรค์นิทานไทยที่มีคุณภาพค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยที่เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญนะคะที่มีผลงานระดับโลกมาร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์การทำนิทานค่ะกิจกรรมของเรานะคะจะมีทั้งหมด4ครั้งแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญที่จะมาร่วมแบ่งปันประสบการณ์กับเราเนี่ยตลอดทั้งเดือนสิงหาคมเนี่ยค่ะจะมีทั้งหมดด้วยกัน4ท่านจากมาไกลจากอังกฤษฝรั่งเศสญี่ปุ่นแล้วก็ในครั้งสุดท้ายค่ะจะเป็นคนไทยเนาะที่เป็นผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์นาวาค่ะเป็นสำนักพิมพ์ที่ถ่ายทอดหนังสือเด็กจากประเทศฟินแลนด์ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นครั้งแรกค่ะวิทยากรที่จะมาเปิดรายการให้กับเรานะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มากด้วยประสบการณ์แล้วก็มีผลงานมากมายระดับโลกค่ะคุณครูเป็นทั้งศิลปินนักวาดภาพประกอบนักเขียนเป็นผู้ก่อตั้งคอร์สภาพประกอบหนังสือเด็กค่ะแล้วก็มีผลงานมีหนังสือเยอะแยะมากมายที่คุณครูเขียนเกี่ยวกับนิทานด้วยนะคะแล้วก็หนังสือภาพค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะมาชวนทุกคนเปิดตาเปิดใจดูว่านอกเหนือจากคุณค่าของนิทานภาพอะค่ะที่มีอยู่เยอะแยะมากมายแล้วหนังสือนิทานภาพยังจะมีแง่มุมอื่นๆอะไรอีกอะค่ะในการที่จะเสริมพัฒนาการแล้วก็ก่อรูปทักษะชีวิตให้กับเด็กๆค่ะแล้วตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างสำหรับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปในตอนนี้ค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายก็จะมีช่วงของการถามตอบด้วยนะคะสามารถที่จะเขียนคำถามมาได้ทางอินบ็อกซ์ค่ะเดี๋ยววันนี้ครูใบปอขอแนะนำคุณครูนะคะ Professor Martin Salisbury นะคะคุณครูเป็นนักเขียนนักวาดภาพประกอบแล้วก็เป็นผู้อำนวยการศูนย์วรรณกรรมเด็กที่ Cambridge School of Art มหาวิทยาลัยแองเกลียรัสกินประเทศอังกฤษค่ะโอเค Hello Martin Hello Bye Prof Hello everybody Hello welcome to the live session Thank you. And, thank you for joining us today. It's a pleasure. Thank you for asking me. Thank you. We have the audience from various backgrounds today. We have picture book makers, children's literature students, illustration students, parents, teachers, publishers. So we're all very keen to learn more about picture books, about how they have developed over the course of time. As you can share with us how, like from fairy tales, like from the past, from fairy tales to the stories focusing mainly on morality, and then now they tend to tackle more serious problems, serious world issues like environment, politics. So we would love to hear from your side what you could share with us today. Okay, thanks. Well, I'm ready to go. เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมีสไลด์โชว์ด้วยนะคะ Shall we? Yep. Let's hope the technology works. คุณครูหวังว่าอาจจะตื่นเต้นนิดหน่อยกับเทคโนโลยีนิดหน่อยนะคะแต่ว่านี้ Okay. Okay, so we still haven't seen the slide presentation now. Might need to try once again. Can you see the presentation on? No. You need me to put mine on. Okay, now it's on. Yeah, that's on my screen. Can share. Is that okay? Yeah, I think we have it now.
but I can't see you or I. แต่ But คุณครูจะไม่เห็นเราใช่ไหมคะ right yeah but the audience will see both of our screen and the slide presentation okay, so let's go. Okay, well, thanks again for inviting me. It's lovely to be here in Bangkok, well, at least in my front room. And I'm going to talk about opening eyes through children's picture books, but especially the issue that Baipor, you mentioned a moment ago, of modern picture books that are dealing with global issues. โอเควันนี้คุณครูถึงจะไม่ได้มาพบกับพวกเรานะคะเพราะว่าอาจจะไลฟ์จากห้องของคุณครูแต่ว่าตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากที่ได้รับเกียรติค่ะวันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันนะคะจะเป็นเรื่องของการเปิดตาเปิดใจเนาะเกี่ยวกับนิทานภาพค่ะที่เมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปว่านิทานภาพเดี๋ยวนี้อาจจะมีเรื่องที่พูดคุยถึงประเด็นที่เป็นประเด็นที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสด้วยนะคะ And I should just say that the little image at the bottom of this first slide is by Rachel Stubbs, a recent graduate of the MA in Children's Book Illustration at Cambridge, and I'll be talking a little bit more about her book, The Red Hat, in a moment. ค่ะภาพที่ทุกคนเห็นข้างล่างค่ะเป็นภาพของนักเรียนในสาขาวิชาภาพประกอบของคุณครูค่ะคุณ Rachel Stubbs นะคะแล้วก็จะเป็นภาพที่คุณครูจะพูดถึงเกี่ยวกับนิทานของคุณ Rachel ด้วยค่ะ And I will be showing lots of work, far too many images, but mostly work by recent graduates of the MA course, and a lot of them have been featured in this book, which is the second edition of a book I wrote with my good friend Morag Stiles about 10 years ago, the first edition. ภาพแล้วก็นิทานภาพที่คุณครูจะเลือกมาคุยกับพวกเราในวันนี้ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นงานของนักเรียนที่เรียนจบจากสาขาวิชาภาพประกอบหนังสือเด็กที่คุณครูเป็นคนก่อตั้งคอร์สนี้ขึ้นมาค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่งานของทุกๆคนจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้ค่ะซึ่งเป็นหนังสือที่คุณครูเขียนกับคุณ Morag Stiles ที่เป็นเพื่อนสนิทของคุณครูตั้งแต่เมื่อ10 ปีที่แล้วที่พิมพ์ครั้งที่1ออกมาค่ะWith, of course, a wonderful cover design by the marvelous artist Beatrice Alamagna. ใช่ค่ะแล้วก็ภาพประกอบหน้าปกค่ะคุณ Beatrice Alamagna ค่ะโด่งดังมาก So I wanted to start with this quote, famous quote from the great picture book maker Maurice Sendak. A true picture book is a visual poem. ค่ะคุณครูขอเริ่มจากโค้ดจากคุณ Maurice Sendak ที่เป็นแบบนักวาดภาพประกอบที่ดังมากทำนิทานเด็กที่ดังมากค่ะคุณ Maurice บอกว่าหนังสือภาพนิทานภาพที่แท้จริงอะค่ะก็เหมือนกับบทกวีที่มีภาพ And I think it is still in many ways the best metaphor for describing this art of picture book making, which has been evolving so fast in recent years as a form of artistic expression. คุณครูอะค่ะชอบโค้ดนี้เพราะว่าคิดว่ามันอธิบายศาสตร์และศิลปะแห่งการทำหนังสือภาพได้ดีมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นวิธีหรือเป็นรูปแบบในการสื่อสารทางศิลปะในรูปแบบหนึ่งเลย So the metaphor of the poem, I think, is really important in terms of the books I'm going to be talking about. This quote's from Marshall McLuhan, famous for the phrase "the medium is the message." And Baipor, perhaps you could just translate that quote for me. Yeah, sure. คุณครูพูดถึงการที่เราใช้อุปไมยอะค่ะเมื่อกี้ที่บอกว่าหนังสือภาพเนี่ยก็เหมือนกับบทกวีอะค่ะคุณครูบอกว่ามันสำคัญมากเลยเพราะว่าคุณครูอยากจะพูดถึงในประเด็นนี้ในของวันนี้นะคะแต่ว่าอันนี้เป็นโค้ดจากคุณมาร์แชลแมคลูแฮนค่ะที่บอกว่าตัวเนื้อหาในหนังสือภาพอะค่ะก็เหมือนกับเนื้อชิ้นโตที่แบบแสนอร่อยอะที่ขโมยอะเอาไปล่อเจ้าหมาที่เฝ้าบ้านไว้ให้แบบว่าให้เอาไปล่อไว้ระหว่างที่เรากำลังจะ
จะเข้าไปคนบ้านอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าจริงๆแล้วตัวคอนเทนต์หรือตัวเนื้อหาค่ะเป็นแค่สิ่งที่มาล่อไว้เท่านั้นเองอ่ะแต่ว่าตัวรูปแบบของมีเดียมก็คือหนังสือภาพเนี่ยต่างหากที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะ So he was talking about the idea of content in any medium really, and I think for poetry and the picture book, it's something that can't really be decoded into words very easily. So the picture book as a whole is the experience that has meaning rather than trying to translate it into a form of this means this or this means that. And this, the first quote was kind of borrowed from T.S. Eliot, who was saying the same thing, that the literal meaning is a bit like the burglar giving a piece of meat to keep the house dog quiet. Maybe you've already explained that. Yeah, I'll have a go. Okay. คุณครูพูดถึงแบบว่าเนื้อหาหรือตัวคอนเทนต์นะคะเนื้อหาของไม่ว่าจะเป็นในบทกวีหรือในหนังสือภาพอะค่ะมันเป็นเหมือนกับเจ้าเนื้อชิ้นใหญ่ที่เหมือนเอาไว้ล่อเท่านั้นเองแต่ว่ามันจริงๆแล้วอะค่ะทั้งตัวสื่อรูปแบบของสื่อในตัวของนิทานภาพหรือแม้แต่บทกวีก็ตามมันมีอะไรให้ที่จะสื่อสารอยู่ในตัวของมันทั้งตัวของมันมากกว่าที่เราจะมานั่งคิดว่าแบบเนื้อหาตรงนี้แปลว่าอะไรหรืออันนี้น่าจะหมายความว่ายังไงค่ะ So again the real experience of a poem or a picture book is the whole thing, the sensual experience in terms of the picture book, the visual experience, and it all adds up to make the actual meaning. เพราะฉะนั้นในการรับรู้หรือเข้าถึงสื่ออย่างนิทานภาพหรืออย่างบทกวีก็ตามอะค่ะมันจำเป็นมากที่เราจะต้องรับรู้มันแบบทั้งหมดเลยอะทั้งที่เป็นแบบความรู้สึกรับรู้ผ่านความรู้สึกรับรู้ผ่านภาพหรือแม้แต่ตัวเนื้อหาที่เป็นคำก็ตามอย่างเงี้ยค่ะมันต้องรับมาเป็นก้อนเลยเราถึงจะรับสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารกับเราได้So to labour the metaphor even further, this is the Trojan Horse, the famous story in mythology of the Romans entering the city of Troy by hiding in a gigantic wooden horse. And this metaphor was used by Ronald Searle speaking about André Francois, another illustrator, who he said used commercial art as a kind of Trojan horse to hide his real art. คุณครูพยายามจะอธิบายว่าโดยใช้การอุปมาอะค่ะว่าอย่างเปรียบกับตำนานเทพปกรณำโรมันที่แบบว่ามีชาวเมืองทรอยใช่ไหมคะที่แบบว่าจะต้องมีการตีเข้าเมืองโดยการแอบอยู่ในม้าไม้ซ่อนตัวอยู่ในม้าไม้อย่างเงี้ยค่ะคุณครูก็พูดถึงศิลปินที่ชื่อโรนัลด์เซอร์อะค่ะที่เขาพูดถึงงานของคุณอันเดรฟรองซัวว่าเหมือนกับใช้งานภาพประกอบแบบ commercial art อะค่ะในการที่จะซ่อน message หรือว่าสิ่งที่ต้องการจะสื่อสารจริงๆให้แฝงอยู่ในนั้นอีกทีนึงอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนกับม้าไม้เมืองทรอยAnd I promise this is the last metaphor for this. When I was a child, my mother, when she needed to give me a pill when I was not well, she would crush it up and hide it in a Mars bar. So it's a kind of metaphor for the serious thing hidden in something apparently sweet. คุณครูก็บอกว่าจะขอเป็นการเปรียบเปรยสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเหมือนตอนคุณครูเด็กๆอ่ะเวลาแม่จะให้กินยาขมๆก็จะเอาใส่ไว้ในช็อกโกแลตหวานๆนะคะก็เหมือนกับเปรียบเหมือนกับว่าเวลาที่ในหนังสือภาพอะค่ะหรือว่าในมีเดียมอื่นๆเวลาที่เราต้องการจะสื่อสารอะไรก็ตามที่มันอาจจะเป็นแมสเสจที่จริงจังแล้วก็ซีเรียสหน่อยแต่เราซ่อนมันไว้ในรูปแบบของหวานอย่างเงี้ยค่ะSo, to get on to the picture book, we're at a time when there are so much turbulence in the world at the moment in terms of politics, the environment, and all of these things. And I think more and more
serious issues are being dealt with in children's picture books in very subtle, poetic ways. So, sorry, I'll let you go, Michael. โอเคคุณครูพูดถึงว่าในโลกปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วยแบบปัญหาแล้วก็เรื่องราวที่ค่อนข้างจะที่เป็นปัญหาแล้วก็เป็นเรื่องจริงจังเป็นเรื่องที่รบกวนชีวิตเราอยู่พอสมควรนะคะไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตามมันได้รับการสื่อสารหรือพูดถึงประเด็นเหล่านี้ค่ะในหนังสือภาพได้อย่างแยบคายมากก็คือแบบงดงามมากเหมือนกับในบทกวีเหมือนกับแฝงเอาไว้ในบทกวีเหมือนกันในลักษณะเดียวกันนะคะ So this book was published very recently, Rachel Stubbs My Red Hat, and I think it is very typical of a book that is perfectly described by the term visual poem. Very difficult to explain in words what it's about. I just have a few shots of it, but it's a book that she developed as a student on the MA in her final year, and I particularly wanted to show this because it looks so simple and elegant, but it was a very, very difficult project for her to work on with many changes and problems. อย่างคุณครูขอยกตัวอย่างเล่มนี้เป็นเล่มแรกค่ะของคุณเรเชลเนี่ยที่พูดถึงชื่อเรื่อง My Red Hat นะคะคุณครูบอกว่ามันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นบทกวีที่มีภาพเลยอะค่ะมีความงดงามมีความแบบแยบคายละเอียดอ่อนซับซ้อนอยู่ในเรื่องนั้นและแม้แต่ process กระบวนการที่นักวาดภาพประกอบคนนี้ทำนิทานเล่มนี้ขึ้นมาก็มีการเปลี่ยนแปลงมีอะไรหลายๆอย่างจนกว่าจะมาเป็นนิทานเล่มนี้ค่ะคุณครูก็อยากจะพูดถึงSo I think at the beginning of the project, it was one of these examples of an artist having a very general sense of what she wanted to say, but the form of it emerged through drawing and designing, and the overall meaning emerged very gradually. And then, of course, there was another process once working with the publisher.and editors and others all contributing. คุณครูพูดถึงกระบวนการนะคะอยากแชร์นิดนึงเพราะว่าเป็นนักเรียนของคุณครูเองอะค่ะก็คือโปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มจากที่คุณเรเชลเนี่ยเขาคิดว่าเขามีเมสเสจมีข้อความที่อยากจะพูดถึงอยากจะสื่อสารแต่ว่าเขาก็ยังไม่แน่ใจออกมาว่าจะแบบเป็นภาพในลักษณะไหนแต่ว่ามันเกิดจากการที่เขาวาดจนกระทั่งเขาเริ่มเห็นมันเป็นภาพมากขึ้นว่ามันจะใช้ภาพแบบไหนในการสื่อสารนี้อะค่ะอันนี้ก็เป็น process นึงกับตัวศิลปินเองแล้วก็อีกกระบวนการนึงก็จะเป็นกระบวนการที่เมื่อต้องทำงานกับสำนักพิมพ์แล้วมันก็จะมีกระบวนการอีกที่จะต้องเปลี่ยนแปลงจนกระทั่งหรือพัฒนาเนาะจนกระทั่งงานออกมาเป็นหนังสือภาพเล่มนี้อย่างเงี้ยค่ะBut I think if I try to explain the meaning of the book in words, it'll be like throwing the meat to the dog. It emerges through the overall poetry, but it's about generations, a child and what is perhaps a grandparent. A lot is left unsaid, but the metaphor of the hat being passed on runs through it.คุณครูบอกว่าคุณครูจะไม่อยากจะบอกเลยว่าถ้าจะให้ต้องอธิบายเป็นคำว่าหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับอะไรอะค่ะเพราะมันจะเหมือนกับการที่แบบแค่โยนชิ้นเนื้อให้เจ้าสุนัขเฝ้าบ้านอย่างนั้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันไม่สามารถจะพูดออกมาอธิบายออกมาเป็นคำชัดๆได้ค่ะแต่ว่าการที่อุปมาของนักเขียนเนาะที่ใช้เจ้าหมวกสีแดงอันนี้ค่ะมันคุณครูอาจจะพูดคร่าวๆกว้างๆได้ว่ามันเหมือนกับเป็นสิ่งที่ส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะในเรื่องก็จะมีเจ้าเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วก็มีเหมือนคุณปู่หรือคุณตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาส่งบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าต่อมาให้กับเด็กคนนี้ค่ะ and I don't feel qualified to say what a child would experience from this. Of course, I think young children would all experience it very differently, but it speaks of life and generation and relationships. ค่ะถ้าพูดถึงว่าเด็กๆจะรับเข้าสารตรงนี้ยังไงค่ะคุณครูคิดว่าแต่ละคนก็จะรับรู้มันได้ต่างๆกันแล้วแต่ประสบการณ์ค่ะแต่ว่ามันก็คือน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของแบบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Just looking at bookshops generally at the moment. I took this photograph just a few days ago in a small town near Cambridge, and the windows of bookshops are full of books about the environment and issues and topics that are so relevant at the moment. ภาพนี้คุณครูถ่ายในร้านหนังสือเล็กๆใกล้ๆเมืองเคมบริดจ์ค่ะมันก็จะเป็นให้เห็นว่าแบบหนังสือตอนนี้ที่ในร้านหนังสือเขาโชว์จะเห็นว่าทุกๆเล่มละพูดถึงแบบเรื่องที่จริงจังมากขึ้นอย่างเช่นเป็นนิทานเนาะแต่พูดถึงปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะAn example is this one, Dear Earth, illustrated by another of our graduates, Clara Anganuzzi, which is a perfect commission for Clara, who comes from a tropical island and has a particular interest in damage being done to the oceans. อันนี้ก็เป็นหนึ่งในโปรเจกต์ของนักเรียนในสาขาวิชาของคุณครูเหมือนกันค่ะคุณคลาร่าที่เขาทำหนังสือเรื่อง Dear Earth เนาะเพราะว่าเขามีพื้นฐานมาจากหมู่เกาะเป็นคนที่มาจากแบบประเทศแถบหมู่เกาะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีความผูกพันกับประเด็นในแง่ของสิ่งที่มหาสมุทรโดนทำร้ายอย่างเงี้ยค่ะAlso, of course, there's a big boom in non-fiction books at the moment, non-fiction picture books that deal with these kind of issues, climate, and a lot of series of biographies of historical figures. อันนี้เป็นแบบว่าคุณครูพูดถึงว่าตอนนี้หนังสือนอนฟิกชันก็มีความสำคัญแบบว่าก็เริ่มมีแพร่หลายด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็อย่างส่วนใหญ่ก็จะพูดถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมก็จะเห็นเยอะหรือว่าจะเป็นหนังสือแนวที่พูดถึงชีวประวัติอย่างเงี้ยก็เหมือนกัน And for me, working in education, specifically with our MA in children's book illustration, it's quite ironic in a way that in the educational arena, I was often told that children's book illustration is not a very important subject in relation to science, if you like. But it seems to me more important than ever now that children are being spoken to in very poetic ways about these issues. คุณครูบอกว่าแบบจากการที่สอนแล้วก็ทำงานในแวดวงการศึกษาเกี่ยวกับนิทานภาพอะไรเงี้ยคุณครูได้เห็นว่าบางทีคนอาจจะมองคุณค่าของนิทานภาพแบบน้อยกว่าที่จะเป็นในลักษณะอื่นๆหรือในลักษณะแบบการเรียนรู้ในสาขาวิชาอื่นๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคุณครูคิดว่ามันสำคัญมากในการที่เด็กๆจะได้รับสารหรือรับข้อมูลหรือมีการเหมือนกับว่าได้สื่อสารได้รับการสื่อสารผ่านหนังสือภาพซึ่งมันคล้ายๆกับบทกวีเลยซึ่งมันสวยงามแล้วมันก็มีความละเอียดละอออย่างเงี้ยค่ะ Because of course this is the generation that we hope are going to undo some of the damage that my generation has done. เพราะคุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆเนี่ยแหละจะเป็นคนที่จะเป็นรุ่นต่อไปจะเป็นคนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ต้องรับหน้าที่ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะแก้ไขสิ่งที่รุ่นของพวกเราทำเอาไว้ค่ะ And I just want to mention the Klaus Pfluger Prize in the next few images. I was involved some years ago, about 5 or 6 years ago, in helping to set up this prize. It's an award to celebrate the publisher Klaus Pfluger, an award for the best debut picture book of the year, best first picture book. คุณครูพูดถึง Klaus Pfluger Prize ค่ะซึ่งเป็นรางวัลที่คุณครูเองได้ร่วมก่อตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาค่ะกับสำนักพิมพ์แล้วก็เป็นรางวัลที่จะมอบให้กับนักทำหนังสือนิทานเด็กหน้าใหม่ค่ะ And the reason I wanted to mention it was because every year the Klaus Pfluger Prize has a seminar at the London Book Fair, which was, of course, cancelled this year, and we were due to discuss this same issue that I'm talking about of picture books with dealing with serious underlying issues.
คุณครูบอกว่าที่อยากจะพูดถึงรางวัลนี้โดยเฉพาะเพราะว่าทุกๆปีค่ะมีสัมมนาของเกี่ยวกับรางวัลเนี่ยที่ลอนดอนบุ๊กแฟร์ค่ะซึ่งในปีที่แล้วไม่ได้จัดนะคะเนื่องจากสถานการณ์อะไรเงี้ยแต่ว่ามันทุกๆปีจะเป็นสัมมนาที่มีการพูดคุยถึงประเด็นที่คุณครูพูดคุยกับเราในวันนี้นั่นแหละก็คือว่าเรื่องความจริงจังในหนังสือภาพที่ซ่อนที่แฝงเอาไว้ในหนังสือภาพของเด็กๆค่ะThis is the shortlist for this year's prize, and you'll see I think 3 of them are graduates of our course, Copa, Ava, and Kate Reed. I'll be talking about this book, When Sadness Comes to Call, in a few moments. ค่ะอันนี้คือ shortlist ค่ะหนังสือที่ได้รับคัดเลือกรอบสุดท้ายของผ่านการคัดเลือกรอบสุดท้ายของรางวัลนี้แล้วก็คุณครูบอกว่า3ใน5เป็นนักเรียนจากคอร์สของคุณครูด้วยค่ะวันนี้จะคุยเรื่องของเล่มที่ชื่อว่า When Sadness Comes to Call เล่มกลาง But this is the shortlist from last year, and this was behind the reason for us setting up the seminar to talk about these kind of books. And almost all of these books are dealing with these kind of issues. So I'm going to talk about some of them individually next. ค่ะนี่ก็คือเป็นเป็นช็อตลิสต์ของปีที่แล้วค่ะซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงได้จัดสัมมนาที่จะพูดคุยถึงประเด็นที่จริงจังในหนังสือภาพค่ะวันนี้คุณครูอยากจะแชร์ให้พวกเราฟังJust very quickly, some of these I'll speak about. The Extraordinary Gardener, I'll be talking more about. Julian is a Mermaid, top right, is the one that won the prize last year. And it deals with a small boy who shows feminine characteristics. And it's all about expressing yourself and empathy for people being able to be who they are.คุณครูบอกว่าอยากจะพูดถึงเดี๋ยวจะพูดถึงเล่มการเนอร์เนี่ยค่ะแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงเล่มที่ชนะก่อนก็คือเล่ม Julian is a Mermaid ค่ะเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่เขาแบบจะมีด้านของความเป็นผู้หญิงเยอะแล้วแสดงออกทางด้านนั้นมากกว่าแต่ว่าหนังสือเนี่ยพยายามที่จะสื่อสารว่าให้ express ความเป็นตัวเราให้แสดงความเป็นตัวตนของเราออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญAnd these are some of the winners of the prize, along with the judges. There's the illustrator Anthony Brown on the left there, one of the great British illustrators, and Klaus Fluger himself, third from the right, who's a most influential British publisher. ค่ะอันนี้เป็นภาพของผู้ชนะรางวัลค่ะแล้วก็จะเป็นกรรมการที่ตัดสินด้วยอย่างคนซ้ายมือคุณแอนโทนีบราวน์ก็เป็นแบบนักวาดภาพประกอบนักเขียนนิทานเด็กชื่อดังแล้วก็คลาวส์ฟลูเกอร์ค่ะคนที่3จากขวามือAnd there's Klaus with Kate Milner in the middle, who's another one whose book I'm going to talk about in a second, and that's Lauren Child, who is a very well-known illustrator who was also our National Children's Laureate. ค่ะอันนี้ก็เป็นคุณคลาวส์เหมือนกันถ่ายคู่กับเจ้าของหนังสือเล่มนี้ค่ะคุณเคทแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะเล่าถึงเรื่องนี้ด้วยแล้วก็คุณลอเรนชานักวาดภาพประกอบอีกคนหนึ่งซ้ายมือ So Kate, who you see there in the middle, she came to us as a student, a mature student studying part-time. She'd had various jobs in the past. And she did several projects which were very much about or rooted in empathy and concern for problems. And of course, this one is self-explanatory. ค่ะคุณครูพูดถึงคุณเคทมิลเนอร์ค่ะซึ่งเป็นนักเรียนพาร์ทไทม์ของคอร์สคุณครูเหมือนกันแล้วก็ในระหว่างที่เรียนก็คือทำงานไปด้วยหลายอย่างแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะจะเป็นงานที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ empathy เหมือนกันเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็สื่อให้เห็นในงานของเขาด้วย And this one also won another major prize, but I think what makes it so special is that it's not just a book telling children about the refugee crisis, but it speaks in such a poetic way, using the words that a child might be thinking when experiencing something like this.
คุณครูพูดถึงเล่มเนี้ยค่ะว่าความดีงามของเล่มเนี้ยก็คือว่ามันไม่ใช่แค่หนังสือที่บอกเล่าให้เด็กๆฟังว่าผู้อพยพคืออะไรเงี้ยไม่ได้พูดถึงในแง่นั้นแต่ว่าเป็นหนังสือที่เล่าได้อย่างแบบสวยงามมากๆแล้วก็พูดให้เด็กๆพูดในภาษาที่เป็นภาษาที่เด็กๆจะถามอ่ะเด็กๆจะสงสัยเมื่อสื่อสารในประเด็นเกี่ยวกับผู้อพยพอะค่ะ So it's not telling us facts about the refugee crisis. It's not telling us about good and bad. It's just inviting empathy and understanding from the child's perspective. And also, I think little things like the bottles of water that you see there, tiny little details that the child would relate so closely to. คุณครูบอกว่ามันไม่ใช่หนังสือที่พูดในเรื่องของข้อเท็จจริงในวิกฤตผู้อพยพว่ามันคืออะไรหรือว่าพยายามจะอธิบายอะไรแบบนั้นค่ะแต่เป็นหนังสือที่เล่าในมุมมองของเด็กๆที่เด็กๆจะเชื่อมโยงตัวเองกับผู้อพยพได้โดยการที่ใช้ความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณครูยกตัวอย่างภาพขวดน้ำที่ทุกคนจะเห็นอะไรเงี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เด็กๆก็จะแบบเชื่อมโยงได้ก่อนเลยกับตัวเองอะไรเงี้ยLittle anecdotal comments like where would you brush your teeth or change your pants แล้วก็จะมีแบบคำเล็กๆอยู่ที่อย่างที่มุมที่บอกว่าเราจะไปแปรงฟันที่ไหนล่ะเปลี่ยนกางเกงที่ไหนล่ะก็จะเป็นคล้ายๆกับข้อสงสัยเล็กๆที่แบบเด็กอาจจะรู้สึกเมื่อเขาได้รับรู้ได้รับการสื่อสารในประเด็นเหล่านี้ค่ะ And again the way that she thinks Kate Milner and the way that she expresses all of this is so integrated in terms of words and images and the child's experience, and that's a very typical graphic approach from her, free-flowing arrangement of thoughts and images. คุณครูอยากชี้ให้เห็นว่าคุณเคทมิลเนอร์ค่ะเขาใช้หนังสือภาพในการที่จะสื่อสารไอเดียหรือข้อความหรืออะไรต่างๆผ่านทั้งตัวภาพแล้วก็ตัวคำอะค่ะตัวเท็กซ์เนื้อหาแล้วก็สามารถทำมันออกมาได้ในลักษณะที่มันผสมผสานแล้วก็เชื่อมโยงเป็นก้อนเดียวกันเป็นข้อมูลที่แบบอธิบายได้ถึงความคิดที่ไหลลื่นแล้วก็ออกมาเป็นทั้งภาพแล้วก็ทั้งคำได้อย่างแบบสัมพันธ์กันมากๆ And you see how the use of color, very limited color, takes our eye straight away to the small child, and the rest of what's going on around that child is often pushed back with monochrome or limited color.คุณครูรู้สึกว่าคุณเคทจะทำสื่อสารด้วยภาพได้ดีมากๆยกตัวอย่างเช่นการที่ใช้สีจำกัดอะค่ะก็คือสีจะใช้สีน้อยๆเท่าที่จำเป็นแล้วก็จะทำให้เรามองไปที่เจ้าตัวเด็กทันทีโฟกัสไปที่ตัวเด็กทันทีที่เราเห็นภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่หนังสือภาพให้เราด้วยเนาะจากภาพด้วยอย่างเงี้ยค่ะ And her follow-up book, which I must say I haven't actually seen the book itself yet. At least I haven't got a copy. I've had a very quick look through. This was the one that won she was promoted as the winner of the Klaus Fluger Prize. But this is a follow-up book all about poverty, really. Families struggling to make ends meet. No Money Day. No Money Day ค่ะเล่มถัดไปของคุณเคทมิลเนอร์ก็คือจะพูดถึงแบบเรื่องจริงจังแบบความยากจนในครอบครัวความยากลำบากที่แบบในครอบครัวหนึ่งจะต้องเผชิญแล้วก็จะต้องเผชิญในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So these are books that are full of empathy and making you think about other people.เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เต็มไปด้วย empathy ทำให้เรารู้สึกนึกไปถึงความรู้สึกของผู้อื่นเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเข้าอกเข้าใจผู้อื่นค่ะ Now I want to talk about this wonderful book, Emily Howarth Booth, who studied with us and graduated 3 or 4 years ago along with Rachel Stubbs, and it's a book that
I think is a particularly brilliant example of what is possible with a picture book. ค่ะคุณครูอยากจะพูดถึงเล่มนี้มากเป็นของนักเรียนอีกคนหนึ่งในคอร์สของคุณครูเหมือนกันค่ะคุณเอมิลี่ฮาวเวิร์ดบูธแล้วก็เป็นหนังสือที่คุณครูบอกว่ามันแสดงให้เห็นเลยว่าหนังสือภาพมีความเป็นไปได้อะไรได้บ้าง So it's full of metaphor and it's political, at least its underlining meaning is political. She actually came up with the idea for this book on the day that Donald Trump was elected as president of the USA. เต็มไปด้วยแบบความแฝงข้อความที่สื่อสารที่แฝงไปด้วยแบบแง่มุมในเชิงการเมืองอะค่ะเพราะว่าคุณเอมิลี่ได้ไอเดียนี้ตอนทำหนังสือก็คือวันที่ทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีอะค่ะแล้วก็เต็มไปด้วยเมตาฟอร์อุปมาเต็มไปหมด I think what's so special about it is that it's full of kindness. It's speaking about populism, if you like, the dangers of how can I say the underlying dangers of trying to feed people's lower needs, if you like. Okay, I'll try. เหมือนคุณครูพูดถึงว่าหนังสือเล่มนี้ค่ะมันในเนื้อหาที่ซ่อนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะแบบเป็นเรื่องของประชานิยมก็ได้อาจจะมองมันในแง่มุมนั้นก็ได้แต่เป็นแง่มุมที่เหมือนกับความพยายามที่จะตอบสนองความต้องการของคนที่ยากลำบากหมู่มากในประเทศอะไรแบบเนี้ยค่ะIn short, the king of this country decides, because he is very frightened of the dark since he was a child, he decided to ban the dark and make a huge artificial sun so that everything was always light. ก็คือในตัวอุปมาเนาะก็เหมือนกับว่าพระราชาที่ในเรื่องนี้ค่ะก็จะตั้งแต่เด็กก็จะกลัวความมืดมากแล้วก็เลยตัดสินใจว่าพอมีอำนาจก็คือจะแบบสั่งห้ามไม่ให้มีความมืดใดๆเกิดขึ้นได้เลยก็คือจะทำไฟพิเศษขึ้นมาสำหรับตลอดเวลาอะไรเงี้ย And of course the king sets about doing this by trying to tell all of the population that the light is responsible for everything that is bad. แล้วก็ในกระบวนการเนี้ยก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะบอกทุกๆคนบอกคือพยายามที่จะสื่อสารข้อความว่าแสงเป็นตัวการของทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And I think it's told in such a gentle way and told in the manner of a very old folk tale. And the king is never shown as a terribly bad person, but just a misguided person. แต่ว่าวิธีการเล่ามันจะไม่ได้เล่าในแบบของเรื่องเล่าแบบโบราณนะคะหรือที่ว่ามีคนดีคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะเป็นการพูดถึงคนอย่างพระราชาก็จะเป็นคนที่เหมือนกับอาจจะหลงผิดหรือมีวิธีการที่อาจจะไม่ได้แต่ไม่ได้ชี้ว่าใครผิดหรือใครถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ไม่เหมือนนิทานโบราณเนาะSo in the end, the people managed to rise up and show him that without light, you can't see the fireworks. So it all ends beautifully. แต่ว่าจบได้สวยงามมากเลยเหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วทุกคนก็ลุกฮือขึ้นมาแล้วก็บอกว่าแบบถ้าไม่มีไฟแล้วก็จะไม่ได้เห็นแบบแสงพลุหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จบแบบแฮปปี้ And like all picture books, of course, it's a very complex process of planning and organizing, as with writing a poem, constantly changing here, changing there to get the overall flow and rhythm to work. So this was one of Emily's early storyboards.
ค่ะอันนี้เป็นสตอรี่บอร์ดของคุณเอมิลี่นั่นแหละในช่วงแรกๆเลยค่ะคุณครูอยากจะให้เราได้เห็นว่าในการทำหนังสือภาพขึ้นมาเล่มนึงมันมีกระบวนการที่แบบซับซ้อนแล้วก็ใช้ระยะเวลานานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงนั้นตรงนี้อยู่เสมอกว่าจะได้มาเป็นเล่มนึงอะค่ะแต่ว่ามันเป็นกระบวนการที่มีการแบบวางแผนแล้วก็จัดระบบระเบียบทางความคิดอย่างละเมียดละไมมากเหมือนกับการประพันธ์บทกวีนั่นแหละในลักษณะเดียวกัน And of course, very rough drawings to start with, and gradually working things out compositionally. แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นภาพวาดแบบคร่าวๆอะค่ะ rough drawing โดยที่จะเหมือนกับว่าในขั้นตอนนี้เราก็จะหาทางออกให้กับ composition การจัดวางภาพต่างๆด้วยค่ะ And one of the amusing things in a way about Emily choosing this particular story for her picture book was that she always felt that she struggled to understand light. It's a book that's all about light, so she made these little boxes and shone lights in to draw them. ค่ะนักวาดภาพประกอบเองอ่ะก็ต้องแบบเรียนรู้เหมือนกันอย่างคุณเอมิลี่อ่ะเขาวาดภาพกับหนังสือที่จะต้องพูดถึงเรื่องของแสงเงาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจำเป็นมากที่เขาจะต้องแบบว่าสร้างคุณเอมิลี่ก็เลยหาทางออกในการสร้างกล่องที่เป็นเนี่ยมีคล้ายๆโมเดลเล็กๆเพื่อที่จะฉายไฟเพื่อที่จะเรียนรู้ในเรื่องของแสงเงาAnd the follow-up book, and of course they always say that the hardest thing, whether it's in music or in books, is the second book. But I think the follow-up book is possibly even better. แล้วก็ส่วนใหญ่คนเราจะบอกว่าแบบเล่มที่สองหรืออันที่สองอันที่ตามมามักจะแบบไม่ค่อยดีเท่าอันแรกอะไรอย่างเงี้ยจะยากกว่าในการผลิตผลงานชิ้นที่สองไม่ว่าจะเป็นบทเพลงไม่ว่าจะเป็นหนังสืออะไรก็ตามแต่คุณครูบอกว่าสำหรับคุณเอมิลี่แบบเล่มที่สองคือแบบยิ่งเจ๋งกว่าเล่มแรกอีกเนี่ย And the last tree, of course, it's about the environment, but it's also about people working together and instead of against each other. And again, it's done with what I would call a lightness of touch, full of kindness and empathy. คุณครูบอกว่าอย่างเล่มเนี้ยค่ะอาจจะพูดถึงสิ่งแวดล้อมก็ได้แต่ในขณะเดียวกันมันก็พูดถึงการที่ผู้คนนะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันไม่ใช่แบบหักหานกันนะแล้วก็แบบเป็นหนังสือที่ทั้งภาพและตัวเนื้อหาแบบสื่อสารได้ถึงความเมตตาความอ่อนโยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มากๆเลยความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันAnd in this story, it is, in the end, it's the children who have to explain to the adults or persuade the adults not to chop down the very last tree. ความเรื่องเนี้ยก็เป็นเรื่องที่สุดท้ายแล้วคนที่จะบอกผู้ใหญ่ไม่ให้ตัดต้นไม้ก็จริงๆแล้วก็คือเด็กนั่นเองเด็กๆอะค่ะจะเป็นตัวละครหลักที่จะสื่อสารประเด็นสำคัญนี้ให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้Okay, another one shortlisted for the Klaus Fluger Prize is Sam Borton, The Ordinary Gardener. อันนี้เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ได้รับคัดเลือกกับ Klaus Fluger Prize เหมือนกันของคุณแซมโบตันนะคะ The Extraordinary Gardener. Sam's book tells about a little boy living in an urban environment who has the idea to plant a seed. ก็เป็นเรื่องของเจ้าเด็กผู้ชายที่อยู่ในเมืองแบบนี้ค่ะเมืองเทาๆหม่นๆที่เต็มไปด้วยอะไรไม่รู้แล้วตัดสินใจที่จะปลูกเมล็ดเพาะเมล็ดขึ้นเมล็ดหนึ่ง So of course it's immediately recognized and understandable as a book about greening of the environment, but it's also about imagination. It's about a boy having the imagination to make things different. จะบอกว่าเป็นหนังสือเชิงสิ่งแวดล้อมก็ได้ว่าอยากทำให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันการเพาะเมล็ดพันธุ์เนี้ยมันก็เป็นอาจจะพูดถึงจินตนาการก็ได้เนาะการปลูกเพาะบ่มเพาะจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And Sam's work is incredibly in a good way perhaps chaotic in that she's a mark maker. She loves to
splash color and draw and paint constantly all the time. งานของคุณแซมค่ะคุณครูบอกว่าเป็นงานที่แบบวุ่นวายโกลาหลในเชิงของแบบสีที่คุณแซมแบบใช้หรือว่าในความวุ่นวายในทางที่ดีนะคะซึ่งคุณครูแบบชื่นชมในจุดนี้ค่ะ And I will be going on to talk a bit more about drawing and the underpinning of picture book making towards the end, but this is just a little glimpse of the way that her natural effervescence feeds into the finished work. คือคุณครูอยากให้เห็นคุณแซมในกระบวนการทำงานที่เขาวาดและเพ้นท์อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณครูจะพูดถึงตรงนี้ต่ออีกนิดนึงว่าส่วนสำคัญในการที่จะสร้างงานนิทานภาพขึ้นมาสักเล่มนึงแต่ตอนนี้อยากให้เห็นกระบวนการของเขาอะค่ะว่าพลังงานที่เขาใช้อะไรเงี้ยBeefy quote, just very briefly, is another one on the short list. This one really is about aspiration and belief and saying I can do. อันนี้หนังสือ I Can Fly ของ Fifi Quo ค่ะที่คุณครูบอกว่าเป็นอีกเล่มหนึ่งที่พูดถึงประเด็นในเรื่องของแบบความมุ่งมั่นตั้งใจจะไปให้ถึงเป้าหมายความเชื่อมั่นอะไรเงี้ยค่ะ And there she is, Fifi from Taiwan, with some of her books in the shop window there. And I think a particular favorite of mine, you'll see at the bottom there, Everyone Can Draw, a book for children about drawing. อันนี้เป็นคุณฟีฟี่ค่ะเจ้าของหนังสือทั้งหมดนี้ที่ถ่ายรูปกับหนังสือที่หน้าร้านหนังสือค่ะแล้วก็เล่มโปรดของคุณครูคือเล่มข้างล่างที่บอกว่า Everyone Can Draw. And the one just to the left of that, The Perfect Sofa, there's two of her characters, Panda and Penguin, who I'll come back to in a moment. นะคะคุณครูจะพูดถึงเล่ม Perfect Sofa ด้วยค่ะที่เป็นคาแรคเตอร์แพนด้ากับเจ้าเพนกวินค่ะ So we glimpsed this book earlier, When Sadness Comes to Call, by Ava Eland, who graduated very recently, and this book has been quite a phenomenon internationally. It has sold international co-editions to, I think, somewhere around 20 countries. คุณครูอยากพูดถึงเล่มนี้ค่ะ When Sadness Comes to Call ซึ่งแบบผู้เขียนค่ะคุณเอวาเอแลนแบบว่าสร้างงานชิ้นนี้ขึ้นมาแล้วแบบมันกลายเป็นปรากฏการณ์ในหนังสือภาพเลยซึ่งตอนนี้หนังสือก็ตีพิมพ์ไปกว่า20ภาษาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And it's about sadness, obviously, but done in such a beautifully minimal way, very personal book, where a child can read it in many different ways, but sadness is represented by a character that sometimes comes to visit you. พูดถึงความเศร้าอะค่ะแต่ว่าพูดถึงในรูปแบบที่งดงามมากแล้วก็เรียบง่ายน้อยมินิมอลมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณครูบอกว่าเขาสร้างคาแรคเตอร์ของเจ้าความเศร้าของ sadness ที่แบบเป็นเหมือนกับตัวละครที่แบบบางวันเขาก็อาจจะโผล่มาเยี่ยมเราบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ It's such a difficult subject to write about and draw about, and I think it's done so beautifully. Again, this was developed initially as a student project, but the whole book is about the relationship between the child and sadness. ก็คือจะเป็นในหนังสือก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเด็กผู้ชายคนนี้กับเจ้าความเศร้าเนี่ยค่ะมันเป็นประเด็นที่คุณครูบอกว่าพูดถึงและเล่าถึงได้ยากเหมือนกันนะแต่ว่านักเขียนนะคะทำออกมาได้ดีมากๆสวยงามมากๆแล้วก็เริ่มต้นจากการที่เป็นโปรเจกต์ในวิชาเรียนเท่านั้นเองค่ะ And very much coming back to the phrase a visual poem. คุณครูบอกว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่จะสามารถใช้อธิบายตอนแรกที่ครูพูดถึงว่าหนังสือภาพก็เป็นเหมือนกับบทกวีมีภาพได้เลยค่ะ An incredible depth of meaning in minimal means. I think it was the British graphic artists, Second World War artist who used the expression maximum meaning,
maximum meaning, minimum means. So in other words, getting the most meaning out of the least amount of drawing. คุณครูบอกว่าวาดภาพแบบด้วยเส้นที่น้อยมากคือสิ่งที่สื่อสารออกมาผ่านภาพอะค่ะน้อยมากแต่ว่าความหมายหรือว่าข้อความที่สื่อออกมามันยิ่งใหญ่มันเยอะมากมากเลยมันขัดแย้งกันมากอะค่ะแล้วก็เป็นมีคนได้เคยพูดคำนี้เอาไว้อะค่ะซึ่งสื่อให้เห็นถึงการสื่อสารของนิทานภาพที่สามารถสื่อสารเนื้อหาได้อย่างแบบมหาศาลแม้ว่าภาพวาดจะดูเหมือนง่ายเรียบง่ายขนาดนี้อย่างเงี้ยค่ะ and here are the end papers and again this book although looking very very simple and minimal went through many different stages both the student stage and at the development stage with the publisherอันนี้ก็คือเป็น end paper หรือว่าตัวใบหน้าใบรองปกอะค่ะของหนังสือก็คือเนี่ยอยากจะพูดอีกรอบนึงว่าแม้จะดูเหมือนทุกอย่างมันเรียบง่ายแต่ว่าในกระบวนการทำนิทานภาพมันได้ผ่านการพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงอะไรมาเยอะมากในกระบวนการส่วนตัวและกระบวนการเมื่อทำงานกับสำนักพิมพ์อะค่ะในส่วนที่ดูเหมือนน้อยและเรียบง่ายขนาดนี้มันมีเบื้องหลังเยอะแยะมากมาย And there's the follow-up book, which after the commercial success of the first book, Ava was asked to develop this very quickly, and this is only just published. และอันนี้ก็จะเป็นเล่มต่อไปค่ะเพราะว่าทันทีที่ได้รับการตอบรับดีมากกับเล่มแรกคุณเอวาก็ได้รับข้อเสนอให้ทำเล่มถัดไปเลยค่ะ And this is published by Anderson Press, which is the publisher that was set up by Klaus Fluger. ก็เป็นตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ Anderson Press ค่ะซึ่งเป็นสำนักพิมพ์ที่ก่อตั้งโดยคุณ Klaus Fluger นี่แหละ I want to talk a little bit about this book as well. Norm, this is quite a big book by Sylvia Liang, which is a book again that has a political element to it, but it explores the difference between cultures again. คุณครูพูดถึงเล่มนี้อีกแล้วค่ะเรื่องนอมค่ะคุณซิลเวียเหลียงเป็นหนังสือที่แบบมีการสื่อสารในแง่ของด้านของ politics ด้านของการเมืองอีกแล้ว Published by Thames and Hudson, which is a publisher of art books primarily, but several British art publishers have recently set up children's book publishing wings. คุณครูพูดถึงสำนักพิมพ์ค่ะที่ตีพิมพ์เล่มนี้ Thames and Hudson ซึ่งเป็นแบบสำนักพิมพ์ที่เริ่มต้นก่อตั้งก็คือจะทำอาร์ตบุ๊กค่ะหนังสือศิลปะทั้งหลายแต่ว่าส่วนใหญ่สำนักพิมพ์ที่ทำหนังสือศิลปะในประเทศอังกฤษตอนนี้ก็เริ่มแบบตั้งเซกชันแบบหนังสือเด็กขึ้นมาหมดแล้วค่ะ And this one again was originally developed while Sylvia was studying on the MA in Children's Book Illustration. Sylvia's from China, and it looks again in an oblique way, a poetic way, at the difference in worlds as she was coming from China to the West, and it talks about a character who comes from a world where everything is measurable to a world, so everybody is carrying rulers, to a world where everything is much more chaotic. คุณครูพูดถึงตัวโปรเจกต์เนี้ยก็เป็นโปรเจกต์ที่คุณซีเวียทำขณะที่เป็นนักเรียนในคอร์ส MA คอร์สของคุณครูเหมือนกันนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของคือด้วยตัวเขาเองที่มาจากประเทศที่ค่อนข้างเป็นดินแดนคือเขาก็จะพูดถึงถ่ายทอดถึงเรื่องของตัวละครในเรื่องด้วยที่มาจากดินแดนที่ทุกๆอย่างมีบรรทัดฐานวัดได้ทุกคนถือไม้บรรทัดแล้วก็มาอยู่ในเหมือนโลกตะวันตกเหมือนมาอยู่ในประเทศที่ซึ่งเต็มไปด้วยความเอกลักษณ์เฉพาะแตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะ But again, it doesn't make a heavy didactic political point. It avoids talking about good and bad in any sense. It's just about difference
and how perhaps differences can be resolved by understanding each other. แต่ก็อีกอะค่ะวิธีการเล่าเรื่องจะไม่ใช่เล่าเพื่อเหมือนกับว่าเพื่อสื่อสารว่าอะไรคือดีอะไรคือไม่ดีอะค่ะแต่ว่าเป็นการเล่าเพื่อที่แบบสวยงามแบบบทกวีเลยที่ทำให้ได้เห็นโลกที่ต่างออกไปเท่านั้นเองค่ะ So it's making a statement in again in a non-explicit, a kind of oblique way, and here you see it ending with a little bit of change appearing on both sides, I think, influencing each other. คุณครูบอกว่าในตอนจบอะค่ะก็จะเห็นว่าแบบอาจจะไม่ได้แบบหวือหวาว่าสุดท้ายแล้วแบบเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราได้เห็นในภาพอะที่เขาบอกว่าทั้งสองด้านทั้งสองหน้าเนี่ยจะเห็นว่าในแต่ละด้านก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆได้เกิดขึ้นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ A much more I wouldn't say explicit. Again, it's a very poetic approach, but a much darker approach comes in the form of this book, War, by José Letria and André Letria, father and son in Portugal. ค่ะอันนี้เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อาจจะเป็นโทนหม่นๆขึ้นมาหน่อยแต่ว่าก็เป็นในลักษณะของบทกวีเหมือนกันเนาะก็คือมีความสวยงามแต่ในลักษณะที่จะมืดมนแล้วก็ทึมๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามอะค่ะ André Letria is an artist and also the publisher at Pathologico Publisher, one of several very exciting, innovative small publishers in Portugal at the moment. อันนี้เป็นหนังสือที่พิมพ์ก็คือคุณอันเดรเลเทรียนะคะที่วาดภาพประกอบนี้ก็จะเป็นเจ้าของสำนักพิมพ์ด้วยในโปรตุเกสที่เป็นสำนักพิมพ์ที่จะทำหนังสือที่มีความแปลกใหม่อ่ะแล้วก็กล้าหาญที่จะทดลองใหม่ๆAnd this message is told mainly in pictures, but with a complex relationship with the words that are written by André's father, who is a well-known poet. อันนี้ค่ะเป็นภาพที่คุณครูเลือกมาส่วนใหญ่จะเห็นเป็นภาพที่เล่าเรื่องทั้งเรื่องที่เล่าเรื่องมากกว่าที่จะเล่าผ่านตัวอักษรนะคะแต่ว่าในตัวเนื้อเรื่องนี้ค่ะเป็นเนื้อเรื่องที่เขียนโดยคุณพ่อของคุณอันเดรที่วาดภาพประกอบเนี้ยค่ะ So that's André at his studio offices in Lisbon, where he works with a team of about 6. A lot of his time is spent dealing with the publishing of books by others, but he still works on his own creative work. นี่เป็นภาพคุณอันเดรค่ะในสตูดิโอของเขาที่ลิสบอนแล้วก็เขาทำงานกับทีมมี6 คนค่ะในขณะที่ทำหนังสือนิทานภาพให้กับคนอื่นๆไปด้วยตัวเขาเองก็แบ่งเวลาที่จะทำนิทานเป็นโปรเจกต์ของตัวเองด้วย And this was an incredibly difficult book, André told me, to develop because almost everything I've shown so far, I think probably everything, is in the form of picture book created by one person, words and images as an integrated concept. อันนี้อาจจะเป็นในกระบวนการค่ะมีความยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นนิดนึงค่ะเพราะส่วนใหญ่นิทานที่คุณครูได้นำเสนอกับพวกเราไปจะเป็นนิทานที่ทั้งวาดและเขียนโดยนักวาดภาพประกอบหรือนักเขียนคนเดียวกันนะคะแต่ว่าการที่เป็นคนละคนกันในการเล่าเรื่องกับวาดภาพมันก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดนึง But André explained the process of inviting his father to write words, and he said that it was very difficult. They made lots of mistakes. Initially, he asked his father to write the words first, but then the words seemed to say far too much. ในกระบวนการนะคะคุณอันเดรซึ่งเป็นศิลปินที่วาดภาพขอตอนแรกเริ่มคือขอให้คุณพ่อเขียนเท็กซ์เขียนเนื้อหาให้ค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันระหว่างที่พัฒนางานไปก็รู้สึกเหมือนกับว่าคำก็เริ่มจะบอกเยอะเกินไปแล้วอะไรเงี้ยก็มีการปรับเปลี่ยนกันระหว่างทางอยู่
So then he tried another approach of going away and doing the images himself first, or at least very rough layout of the images, and asking his father to write the word second. But then he found that his father seemed to be writing almost like picture captions rather than arriving at this extraordinary synthesis that we need in picture books. ค่ะพอลองอีกทีหนึ่งก็ลองเปลี่ยนเป็นให้ตัวศิลปินนะคะเป็นคนวาดภาพก่อนดูบ้างแล้วก็เอาเลเยอร์ของภาพออกมาแล้วก็ให้คุณพ่อเป็นคนเขียนคำแต่ละภาพแต่ก็กลายเป็นว่าดูเหมือนกับคุณพ่อกำลังเขียนแคปชั่นของภาพเข้าไปอีกเลยนะคะก็เลยเหมือนกับว่ามันมีความยากลำบากในกระบวนการที่เขาได้ทดลองกันไปซึ่งต่างจากเวลาที่เราทั้งเขียนและวาดภาพแล้วคำและภาพมันสอดประสานกันนะคะ So gradually they found a way. It's very difficult. A family, father and son, they managed to stay friends and found a way to make it work. But it particularly interested me how a poet and an artist could come together to make a picture book, and it's not as easy as it sounds. และสำหรับในหนังสือเล่มนี้ค่ะสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะทำได้สำเร็จโดยที่ไม่ทะเลาะกันพ่อลูกได้ค่ะแล้วก็เป็นกระบวนการที่คุณครูว่าน่าสนใจที่มีนักเขียนและมีศิลปินที่วาดภาพที่เป็นคนละคนกันและในกระบวนการทำงานที่จะสร้างหนังสือนิทานภาพขึ้นมาหนึ่งเรื่องค่ะ Okay, I need to speed up. I'm going too slowly. Just very quickly. This is a book by Katja Vermeer from Flemish Belgium, and again an incredibly poetic book. This is from a country that has quite a strong tradition of very, if you like, artistic picture books. อีกเล่มหนึ่งที่คุณครูอยากพูดถึงค่ะก็จะเป็นมีความงดงามของหนังสือคล้ายๆกับบทกวีอีกเหมือนกันนะคะถ้ายิ่งถ้าสมมติชอบภาพสวยๆอะไรเงี้ยค่ะ And it's a book about love, and it's an elephant who falls in love. เป็นเรื่องเกี่ยว Sorry, go on. เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะแล้วก็คนที่ตกหลุมรักก็คือคุณช้างนั่นเอง And the relationship between the images and the words, again, both from one person here, are really quite tangential, very subtle, a kind of a dance between words and pictures. คุณครูบอกว่าอย่างเล่มนี้ก็เป็นตัวอย่างของคือเป็นนักเขียนคนเดียวที่ทั้งเขียนและวาดภาพค่ะจะเห็นการสอดประสานความสัมพันธ์ของภาพและคำได้แบบได้ดีมากๆเลยอะค่ะเหมือนกับเขาคำกับภาพได้ระบำกันอยู่อะไรเงี้ย I first discovered Katja's work when at the Bologna Children's Book Fair one year we were staying in the same hotel as Katja and her publisher Marita Vermeulen, and so it's been great to get to know her work. This is another of her books here. She always seems to deal with very profound subject matter. ค่ะคุณครูบอกว่ารู้จักนักวาดภาพประกอบคนนี้จากการที่ไปโบโลญญาบุ๊กแฟร์แล้วก็พักโรงแรมเดียวกันนะคะแล้วก็ดีใจมากที่ได้รู้จักเพราะว่าเป็นนักวาดภาพประกอบที่เล่าเรื่องได้อย่างแบบสวยงามแล้วก็ละเอียดละออมากเลย And next I come to this amazing book. A few things I want to say about this. This is another one that has had an extraordinary number of international co-editions. This is the English version, and it's by Kristin Rushifter from Norway, who was a student of mine before I set up the MA 25 years ago when she was an undergraduate student. อันนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ได้รับการตอบรับดีมากแล้วก็ตีพิมพ์ไปไม่รู้กี่ภาษาแล้วเยอะแยะไปหมดค่ะแล้วก็เป็นนักเรียนของคุณครูก่อนที่จะมีคอร์ส MA คอร์สที่คุณครูสอนตอนนี้อีกอะค่ะก็คือเป็นนักเรียนตั้งแต่เรียนปริญญาตรีของคุณครูเลยเมื่อ20กว่าปีที่แล้ว And again it's very much a book for our times, and it's a particularly difficult book to try to explain in words. It has to be experienced physically, I think, but essentially it's an existential book
on the one hand, it is a counting book. It pretends to be a counting book, but really, again, I think, sorry, Bye Paul, really it's a Trojan horse. คุณครูบอกว่านี่ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งเลยที่เหมือนกับแฝงเรื่องที่จริงจังมากๆอยู่ในแบบหนังสือที่แกล้งทำเหมือนว่าเป็นหนังสือนับเลขอะแต่จริงๆแล้วพูดถึงเรื่องของการดำรงอยู่การมีอยู่ตัวตนอะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะเป็นเรื่องที่จริงจังขึ้นมา So it's about numbers and counting, but really it's about people and the relationships between people and how in this huge community of people we live in, how we all interact with each other and relate to each other. เหมือนจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับตัวเลขและการนับเลขแต่จริงๆแล้วมันเล่าถึงแบบความสัมพันธ์ของมนุษย์ของผู้คนในแต่ละพื้นที่ในแต่ละสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นหนังสือที่คุณครูบอกอธิบายได้ยากมากต้องแบบไปเปิดดูแล้วมีประสบการณ์กับมันเองอะค่ะแต่ว่าพูดถึงเรื่องที่พูดยากมากๆอีกเรื่องนึงค่ะ But as you go through the book, the numbers build up exponentially until ultimately we reach this extraordinary 1,000 people who are actually in there. And then the very final image, which I don't think I have on the slide, is the universe. คุณครูบอกว่าเปิดไปแต่ละหน้าตัวเลขก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วไปอยู่ที่ 1,000 เลยค่ะที่พูดถึงผู้คนเป็นพันๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้าสุดท้ายก็คือแบบเป็นภาพเมื่อกี้ที่คุณครูโชว์ให้ทุกคนดูคือภาพจักรวาล But there is so much more in the book, and Kristen sent me this little diagram which she described as a narrative line where various characters reappear and their own little lives are going on, meeting each other, falling in love, all sorts of things in this huge world. And it's a subject that's always fascinated Kristen, as in other people. เป็นเรื่องของผู้คนน่ะซึ่งมันมีความละเอียดละออมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างภาพที่คุณครูโชว์ให้ดูนี่คือแผนผังที่นักวาดภาพประกอบส่งมาให้คุณครูอะค่ะก็คือจะได้เห็นชีวิตของผู้คนที่ดำเนินไปในแต่ละหน้ามีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันอะไรเงี้ยคือมีความสัมพันธ์มีสิ่งที่มีปฏิสัมพันธ์ที่แบบสื่อสารและส่งต่อแล้วไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่ตัวเป็นหัวข้อที่ตัวนักเขียนเองแบบสนใจมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And I was very happy to see recently over this last year Kristen won this huge award, the Nordic Children's Literature Prize, which is a very substantial money prize, but also recognizing her incredible contribution to children's literature. คุณครูบอกว่าดีใจมากเลยที่ในที่สุดแบบหนังสือเล่มนี้ของคุณคริสเตียนได้รับรางวัลซึ่งเป็นรางวัลหนังสือของทางนอร์ดิกที่ให้กับคนที่ทำเหมือนกับทำสิ่งดีๆหรือพัฒนาวงการหนังสือเด็กซึ่งเป็นรางวัลที่แบบมีคุณค่ามากๆค่ะกับสิ่งที่เขาทำอะไรอย่างเงี้ย And all of this comes from drawing and fascination. Although she works digitally, she's an obsessive drawer of people.And I'll come back to that in a moment just to finish talking about drawing. So on the subject of books that deal with issues of war, the environment and so on, of course there have always been, or for a long time been, books that deal with this. But so if we go back, for instance, look at Michael Forman here, the book The General, this came out in 1961, I think.คุณครูพูดถึงหนังสือที่ได้กล่าวไปไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องใหญ่ๆอย่างสิ่งแวดล้อมเรื่องที่จริงจังอย่างสงครามอะไรเงี้ยค่ะแต่ทั้งหมดเนี้ยคุณครูบอกว่ามันมีหนังสือแบบนี้เยอะมากขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ค่ะแล้วก็อันนี้จะพูดถึงของหนังสือของคุณไมเคิลฟอร์แมนค่ะ The General And it's about transformation again. It's a military man, extremely military. What I find very funny about this book is that the transformation of the general comes when he falls off his horse and bangs his head and wakes up and he sort of becomes a hippie.
เป็นเรื่องของท่านนายพลนะคะที่เหมือนกับว่าเราได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงชีวิตของเขาทันทีที่เขาตกมาแล้วหัวกระแทกพื้นนะคะแล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนฮิปปี้คุณครูบอกAnd Dave McKee, of course, has dealt with this subject again in a more comical way in this lovely book about the country that is always busy invading and conquering other countries, but which the final small country that gets invaded actually culturally invades them. อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่พูดถึงประเทศThe Conquerors ของเดวิดแมคคีนะคะพูดถึงประเทศที่แบบมัวแต่วุ่นวายอยู่กับการที่จะแบบไปครอบครองประเทศอื่นนะคะจนในที่สุดแล้วว่าไปเจอประเทศเล็กๆอีกประเทศหนึ่งซึ่งแบบเขาก็โดนครอบครองด้วยประเทศที่เหมือนกับมีความด้วยประเทศเล็กๆเนี่ยซึ่งเป็นประเทศเล็กๆแต่สามารถที่จะแบบครอบครองหัวใจของเขาได้อะไรเงี้ยในเชิงวัฒนธรรมOf course, Dave McKee's perhaps most famous character, Elmer the Elephant, again, hugely popular books, but really it's about differences and race and not judging people by color. ค่ะเดวิดแมคคีด้วยค่ะที่โด่งดังในหนังสือของเขาอ่ะที่ดังก็คือเอลเมอร์ค่ะเจ้าช้างเอลเมอร์ซึ่งดูเหมือนเป็นหนังสือนิทานธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาพูดถึงประเด็นอย่างในเรื่องของความแตกต่างนะคะแล้วก็การที่เราต้องรู้จักยอมรับแม้ในความต่างทั้งเรื่องสีหรือสีผิวอะไรของคนอะไรก็ตามเนี่ยค่ะ And of course, in Norway, there's Scandinavian countries generally. There's quite a tradition of books dealing, perhaps in some ways more explicitly with these issues. This is a picture book that deals with a mother's mental health issues. ประเด็นยากๆอย่างในหนังสือของประเทศนอร์เวย์พูดถึงแบบประเด็นอย่างเช่นแม่ที่มีปัญหาในเรื่องของเหมือนกับว่ามีสภาวะทางจิตใจอะค่ะ And this is at least 10 years old, as is amazingly almost 10 years old, this book by Marta Altez, who studied with By Paul. And it's a book about old age and Alzheimer's or loss of memory. อันอีกเล่มนึงค่ะที่คุณครูอยากพูดถึงหนังสือของคุณมาตาอัลเตสค่ะ My Grandpa ซึ่งแบบเป็นเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันเลยด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นหนังสือที่พูดถึงยุคเขาเรียกอะไรอายุช่วงอายุค่ะที่แตกต่างกันค่ะคุณปู่กับหลานอะไรเงี้ย And again, the success of Marta's work, I think, in all of her books is this incredibly deep empathy and being able to see things from a child's perspective. สิ่งที่มาตาทำได้ดีในหนังสือนิทานภาพค่ะมักจะสามารถที่จะถ่ายทอด empathy หรือความรู้สึกเห็นอกเห็นใจหรือความรับรู้ความรู้สึกของเด็กได้อะค่ะได้ดีผ่านนิทานภาพของเขาอะค่ะ And getting to the end now, so this is a very recent graduate, Viara Boyadzieva, who is working on this book with a leading publisher at the moment, having just graduated, and it's a project she developed in the last stages of the course, and again a very personal project. It's about a small child who has problems with words, and it's called word trouble, and this is the moment when the child suddenly starts to blurt out. อันนี้คือเป็นหนังสืออีกโปรเจกต์นึงที่เกิดขึ้นในตอนเรียนของนักเรียนของคุณครูอีกคนนึงค่ะคุณวิยาราที่พูดถึงประเด็นที่เด็กที่มีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารค่ะแล้วก็การใช้คำจนในที่สุดนี้เป็นภาพที่เขาสามารถที่จะสื่อสารผ่านคำเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ And this takes me on to the last few slides talking about drawing, and I know many people listening at the moment from different backgrounds, some visual from illustration, some from literature, but just to emphasize that the whole business of drawing underneath all of this is the key.
คุณครูอยากจะจบตรงเนี้ยด้วยสไลด์ช่วงท้ายๆเกี่ยวกับการวาดค่ะคุณครูทราบว่าทุกๆคนที่มาฟังวันนี้อาจจะมาจากแบ็คกราวด์ที่แตกต่างกันค่ะทั้งทางด้านภาพประกอบหรือแม้แต่ทางด้านเนื้อเรื่องทางด้านวรรณกรรมหรืออะไรก็ตามค่ะแต่คุณครูอยากจะพูดถึงในประเด็นว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะมันมีสิ่งสำคัญมากๆในหนังสือภาพอะค่ะที่คุณครูอยากจะเน้น So these are a few of the pages from Viara's sketchbooks, just everyday drawing of mostly people. I think all illustrators are interested in people. ภาพจากในสเก็ตช์บุ๊กของคุณวิอาร่าที่คุณครูโชว์ให้ดูค่ะแล้วนักเรียนที่เรียนภาพประกอบคุณครูแนะนำให้วาดภาพลงสเก็ตช์บุ๊กทุกวันอยู่อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ส่วนใหญ่นักวาดภาพประกอบในชั้นเรียนของคุณครูอะค่ะเด็กๆนักเรียนก็จะชอบวาดผู้คนซึ่งเป็น subject ที่เราสนใจอะไรเงี้ย It's very interesting for me. Viara said to me recently that she had a lot of fear of drawing until the early stages of the MA course. Now she can't stop. And similarly, Kristin Rushifta, this book told me that it was the drawing trip to Budapest on her undergrad course that made her become obsessed with drawing. คุณครูบอกว่านักวาดภาพประกอบหลายคนในชั้นเรียนของคุณครูค่ะประสบปัญหาเดียวกันคือกลัวการวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่ารู้สึกแบบหยุดวาดไปอะไรอย่างเงี้ยเมื่อเราโตขึ้นในระดับอายุหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่ได้กลับมาเชื่อมต่อกับการวาดภาพแล้วก็อย่างเงี้ยอีกครั้งนึงอะค่ะทำให้ทุกๆคนเช่นเดียวกันกับนักวาดภาพประกอบทุกคนที่คุณครูได้พูดถึงไปในหนังสือที่เอามาโชว์ให้พวกเราอะค่ะทุกคนก็เคยมีความกลัวการวาดมาก่อนเหมือนกันนะคะ So here are just a few more. You can see that Kristin is just fascinated by people. She also has an obsession with people queuing up, as you can see top right there. In fact, she's done a whole book about queues. อย่างคุณคริสตินนะคะที่วาดหนังสือที่เป็นนับเลขเมื่อตะเกียเนี่ยค่ะที่คุณครูก็พูดถึงว่าในสเก็ตช์บุ๊กของเขาอะค่ะจะมีภาพที่ในส่วนที่เขาวาดในสิ่งที่เขาสนใจก็คือคนเข้าแถวเข้าคิวอะค่ะแล้วจริงๆเขาก็ทำหนังสือเกี่ยวกับการเข้าคิวโดยเฉพาะเลยด้วยค่ะ So this process of drawing is partly about improving drawing skills, but it's also very much about social observation. เพราะฉะนั้นที่คุณครูอยากจะพูดถึงการวาดตรงนี้ค่ะคุณครูไม่ได้อยากจะพูดในเรื่องของทักษะในการวาดเนาะแต่อยากจะชวนให้ทุกคนมองเห็นความสำคัญของการวาดในลักษณะของการสังเกตหรือ observation ค่ะ Oh, and that's one of Kristin's drawings of chairs, and you can see how obsessive she is. And I think just like her people, her chairs each have character. คุณครูอันนี้ก็ของคุณคริสเตียนเหมือนกันค่ะเหมือนกับที่เขาวาดคนวาดคาแรคเตอร์เต็มไปหมดในเล่มนั้นนะคะเขาก็ชื่นชอบการวาดเก้าอี้แต่ละตัวก็มีคาแรคเตอร์เหมือนกับเป็นตัวละครแต่ละตัวเหมือนกัน Fifi sketchbooks from the book we looked at earlier, this one. But I mentioned the Panda and Penguin characters who emerged very much in the sketchbook, and you can see them here. And they're so believable as a couple. คุณครูพูดถึงหนังสือสเก็ตช์บุ๊กอันนี้สเก็ตช์บุ๊กของคุณฟีฟี่นะคะที่ทำหนังสือเพนกวินมาสักครู่นี้ค่ะแต่คุณครูอยากพูดถึงเล่มที่เป็นคาแรคเตอร์ของเจ้าหมีแพนด้ากับเจ้าเพนกวินน่ะซึ่งมันเกิดจากการที่เราวาดไปเรื่อยๆลงไปในสมุดสเก็ตช์จนกระทั่งเราได้คาแรคเตอร์ที่มันเชื่อถือได้ในฐานะของตัวละครเลยดูมีชีวิตขึ้นมาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยได้เลยค่ะ So this is where visual storytelling really emerges, and with Panda and Penguin, we never know whether they represent a couple in a relationship, male and female, whether they're friends, whether they are brother and sister, or anything else. It doesn't matter. They just are totally convincing in terms of their relationship. ภาพที่เล่าเรื่องค่ะคุณครูบอกว่ามันจะถูกถ่ายทอดออกมาแล้วมันจะเกิดขึ้นจากการที่เราวาดจนกระทั่งมันกลายเป็นอย่างคาแรคเตอร์ที่เกิดขึ้นของเจ้าหมีกับเจ้าเพนกวินเนี่ยก็เป็นคาแรคเตอร์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้รู้
เราไม่ได้คิดมาก่อนว่าอ๋อนี่เรากำลังจะเตรียมวาดแบบคู่รักหรือเพื่อนหรืออะไรก็ตามแต่ว่ามันก็เป็นแค่การวาดหมีกับเพนกวินที่เราในที่สุดแล้วมันนำเราไปในหนทางที่ว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่สามารถจะอยู่ในหนังสือภาพของเราได้เลย So sorry, last but one, Jill Smith, another recent graduate who has just signed a publishing contract with her beautiful sketchbooks, and these are very much more, if you like, personal sketchbooks, not very loosely exploring ideas. ค่ะอย่างอันนี้ sketchbook ของคุณจิลสมิธค่ะก็เป็นอีก sketchbook หนึ่งที่แบบแสดงให้เห็นถึงการที่นักวาดภาพประกอบวาดเพื่อที่จะ explore หรือหาหนทางหาความเป็นไปได้ในแบบที่เป็นส่วนตัวใกล้ตัวกับเรามากที่สุดนะคะ And finally, before you all fall asleep, Maisie Paradise sharing, my colleague and former student, some of her wonderful sketchbooks, again, very freewheeling, exploring ideas. And Maisie was a very worthy winner of the huge award at Bologna, the International Award for Illustration. And there she is, being a superstar and showing where it can end up if you draw and draw and draw. And that's it from me. คุณครูอยากจะปิดท้ายด้วยสุดท้ายค่ะคุณเมซี่ Paradise Cheering ที่เป็นนักวาดภาพประกอบนักเรียนของครูด้วยแล้วก็เป็นตอนนี้ก็เป็นคุณครูที่สอนอยู่ในคอร์สเดียวกันนี้ด้วยอะค่ะก็คืออยากจะบอกว่าเขาวาดเพื่อ explore วาดเพื่อหาความเป็นไปได้แล้วก็ไม่เคยหยุดวาดเลยอะค่ะแล้วก็อันนั้นแหละเป็นสิ่งที่คุณครูอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าให้ค้นหาความเป็นไปได้ผ่านการวาดของเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็น่าจะเป็น Thank you, Bye, Paul. Thank you, Martin. I'm sorry it was too long. No, I hope we have time for the questions. Yes. Oh, good. โหเยอะไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวสักครู่นึงนะคะมีเนื้อมีอันไหนดีคะอันที่มีเป็นคอมเมนต์ใช่ไหมคะมี there are a few comments feedbacks from the audience saying that your session is very interesting and fun and that we can learn a lot about characterization making character of each character you have to draw from the heart that's one Absolutely. feedbacks Mimi Hello, Mimi. Hi. Okay, her question is, do you think it's important for children to read picture books with various topics, including the ones with serious issues? Yes. คำถามก็คือว่า Okay, let me do the translation really quickly. ก็คือมีคำถามจากทางบ้านที่บอกว่าสำคัญคิดว่าสำคัญไหมคุณครูคิดว่าสำคัญไหมที่เด็กๆอะค่ะควรจะต้องได้เข้าใจได้รับรู้ได้มีประสบการณ์กับหนังสือภาพที่มีเรื่องเนื้อหาที่หนักๆแล้วก็จริงจังด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ Yeah, you can. I'm wary of saying that it's important for children. I mean, I come from the creative side. I'm interested in the making. But personally speaking, yes, I think the generation, I don't think we should be telling them how to think. I think it's books that just plant the seed of thought, but also which are just beautiful in a poetic sense, but with the aspirin in the Mars bar. คุณครูบอกว่าคุณครูรู้สึกว่ากับเด็กๆอะค่ะมันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะต้องไปบอกว่าจะต้องคิดยังไงหรือว่าอะไรคือสิ่งที่เขาควรจะรู้อะค่ะแต่ว่ามันควรจะเป็นตัวเขาเองอะค่ะที่จะได้มีประสบการณ์กับมันนะคะเหมือนกับแม้แต่เรื่องหนักๆเหมือนเรื่องขมๆเหมือนยาแอสไพรินที่อยู่ในช็อกโกแลตก็ตามอะค่ะเขาก็รู้สึกว่าเด็กๆควรจะได้รับประสบการณ์แบบนี้อะค่ะOkay, let me see if there's more questions. Okay, another one. Do we have time? Yeah, one last one. Okay.
talking about books that deal with world issues, global issues. How do we, like, how much of the truth should we put into the book? Or even like when speaking of violence, like what's the healthy level? I would say that's what she wanted to ask. Do you want to translate? Yeah, if there is a limit to what extent that children could get from. Do you want to ask the question in Thai? Yes. อันนี้คือคำถามที่บอกว่าในการทำนิทานภาพที่สื่อสารกับเด็กๆในเรื่องปัญหาของสังคมโลกปัญหาสิ่งแวดล้อมปัญหาเศรษฐกิจนะคะเราจะใส่ความจริงหรือความรุนแรงของปัญหาได้ขนาดไหนควรมีขอบเขตหรือไม่เด็กๆรับรู้ได้มากขนาดไหน Yeah, the question. Yeah, it's an interesting question, and I think different cultures have different traditions in this. I think in Scandinavian countries, for instance, there is more of a tradition of being very straightforward about the difficult subjects. In the UK, traditionally, we've been much more protective of children. คุณครูบอกว่าเป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะแต่คิดว่าในแต่ละวัฒนธรรมค่ะจะมีขอบเขตของการสื่อสารความเป็นจริงแบบนี้ที่จริงจังแบบนี้กับเด็กๆที่แตกต่างกันอย่างในวัฒนธรรมทางแบบแถบสแกนดิเนเวียก็อาจจะแบบมักจะสื่อสารจริงๆตรงๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มากกว่าในขณะที่อย่างในแบบวัฒนธรรมอังกฤษก็อาจจะปกป้องเด็กๆมากขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะBut I think the key is how we talk about the word truth or fact. I think what I've been speaking about most is about a sort of poetic truth, if you like, that doesn't try to be too explicit, but tries to tell a story through the experience of characters and lets children find their own way into it.ว้าวคุณครูพูดถึงว่าในเรื่องที่เวลาเราพูดเรื่องความจริงที่เราต้องการจะสื่อสารนะคะอาจจะไม่ได้หมายความว่าให้เรามุ่งเน้นไปที่แบบความรุนแรงหรือเปล่าแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะแต่ให้มุ่งเน้นไปที่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่มันเป็นในแบบที่เด็กๆในมุมมองที่เด็กๆจะรับรู้ต่อเรื่องเหล่านั้นเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะYes, I think น่าจะโอเคไหมคะ I think yeah we have to well I'll just go ahead and thank you for the session wonderful session today and what else do you have to say I'm sure we all have a different we'll look at picture books in different perspective from after listening to the talk and well, can I just say a big thank you to you Bai Po and everybody in Thailand for inviting me. It's been a pleasure. คุณครูขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะขอบคุณแล้วก็ดีใจขอบคุณที่ได้รับเชิญมาด้วย and thank you for sharing with us everything such inspiring great insights yes I think yeah we'll have to go สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะจะไลฟ์สดจะจบในเท่านี้ค่ะแล้วก็วิทยากรที่จะมาร่วมกับเราอีกครั้งในครั้งหน้าเป็นวันที่18สิงหาคมนะคะในเวลา 14:00 นเป็นคุณเอมิลี่แวสนะคะนักเขียนนักวาดภาพประกอบจากประเทศฝรั่งเศสค่ะแล้วก็คุณเอมิลี่ทำนิทานภาพที่ได้แรงบันดาลใจจากธรรมชาติแล้วก็ได้รับผลงานรางวัลระดับโลกมากมายได้รับการแปลไปหลายๆภาษาด้วยนะคะคุณเอมิลี่ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับการทำนิทานแล้วก็เล่าเรื่องแล้วก็สร้างภาพประกอบในแบบของคุณเอมิลี่นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามกิจกรรมของเราในวันนี้ค่ะแล้วก็พบกันครั้งต่อไปในวันที่18สิงหาคมเวลา 14:00 นนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณครูมาร์ตินด้วยนะคะสวัสดีค่ะ